พี่เบียร์ทั้งนิดนึงต้องตามลงนี่นะครับครับผมเพราะว่าที่เราเติมมามันเติมแข็งมากแร่มันเด้งไงพี่ตอนวิ่งครับผมถอยได้อีกพี่ถอยได้อีกนิดนึงถอยมานี่นะครับ